31 ปีหนองบัวลำพูสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณที่แห่งนี้ก็คือศาลแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผู้ศรัทธานำไก่ชนจำนวนมากเลยครับมาถวายมา